On the way we go, on the way we do. ตอนนี้คือขากลับของทริปสวีเดนตอนใต้นะคะนี่คือเขตแวมแลนด์บ้านของเราเองค่ะลักษณะภูมิประเทศจะเป็นแบบนี้และทุกคนจะสังเกตเห็นว่าทุ่งหญ้าต้นไม้ยังไม่เป็นสีเขียวเลยนะคะบ้านเรายังหนาวอยู่มากเลยค่ะประชากรส่วนใหญ่เขาก็จะทำฟาร์มวัวฟาร์มม้าและป่าไม้นะคะพอเข้าเขตที่เป็นป่าไม้เราก็จะมองซ้ายขวาได้ไม่ไกลเหมือนอย่างพื้นที่ทางตอนใต้ของสวีเดนที่เราจะมองเห็นระยะทางไกลๆแล้วทำให้สายตาได้พักผ่อนค่ะแต่ว่าการอยู่ในภูมิภาคลักษณะแบบนี้โอกาสที่เราจะเห็นกวางมูสก็จะมีบ่อยมากวันนี้ขากลับจากไปเที่ยวเราก็เจอกวางมูสข้างทางค่ะก็จอดเก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะแวะซื้อของเข้าบ้านมาเจอกระเทียมป่าทุกคนดูสิผักป่ายอดนิยมจริงๆนะโหราคาขีดละ93โครนก็ประมาณ250บาทโดยประมาณค่ะเนี่ยกล่องละ250บาทกลับมาถึงบ้านแล้วนะแวะซื้อของเข้าบ้านด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูที่บ้านเรากันอาหารที่สวีเดนลด 6% ราคาลดแต่เท่าที่ซื้อวันนี้ก็คือ ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าเรากินน้อยกันอยู่แล้วค่ะเราก็ซื้อของแค่นี้ส่วนของหลักๆที่เราซื้อนมน้ำดื่มกาแฟไข่หมูไม่เห็นความรู้สึกแตกต่างค่ะแต่ว่าสำหรับบริษัทใหญ่ๆหรือว่าครอบครัวใหญ่ๆก็น่าจะเห็นความแตกต่างบ้างแต่เราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะทุกคนรู้สึกเท่าเดิมเนี่ย500โครนรู้สึกเท่าเดิมค่ะเพราะว่าเวลาเราซื้อของเราก็จ่ายประมาณนี้อยู่แล้วอันนี้ก็คือของที่มันหมดในแต่ละวันวัตถุดิบอาหารของเราวันนี้นะคะซื้อหมูมากันคิดก่อนกินครึ่งเดียวพอเนี่ยบ้านเราจะเป็นแบบนี้นะทุกคนลอกส่วนที่เป็นหนังเอ็นหมูออกให้หมดสามีกินเนื้อแดงแบบแดงแต่ถ้าซื้อเนื้อแดงล้วนๆภรรยาไม่กินค่ะนี่คือพบกันครึ่งทางเราซื้อหมูแบบนี้เรียกว่าหมูสันในเนาะแล้วก็เราต้องมาลอกออกส่วนที่เรากินคือส่วนที่เป็นขาวๆทั้งหมดแดงๆเราไม่กิน เป็นไงคะเราหากันเจอเนาะส่วนสามีก็คือกินแต่เนื้อแดงๆเอ็นอะไรเนี่ยต้องเอาออกให้หมดค่ะทุกคนเขาจะไม่เคี้ยวเลยค่ะถ้าเขาเคี้ยวเจออะไรที่ไม่ใช่เนื้อแดงเขาจะทำหน้าคล้ายๆจะกินไม่ลงประมาณนั้นนะคะนี่ต้องแดงอย่างนี้เลยนะอันนี้ของเราค่ะทุกคนโอเควันนี้สามีออเดอร์หมูผัดเปรี้ยวหวานค่ะจะเล่าเรื่องดราม่าให้ฟังเคยมีคนมาคอมเมนต์นะคะว่าทำไมไม่หั่นพริกหยวกพริกหวานแล้วก็หอมให้เป็นชิ้นเล็กๆสวยงามแบบขนาดเท่าๆกัน ปล่อยให้มันเป็นบ้านใครบ้านมันเถอะค่ะสามีฉันกินแบบนี้ได้ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะไม่จำเป็นต้องหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆไซส์เท่ากันโอ้ยเมื่อยแท้ส่วนเมนูของเราจะเป็นหมูผัดน้ำมันหอยใบกระเทียมป่าค่ะกระเทียมป่าสวีเดนจ้ามาเลยค่ะส่วนเมนูของเราเป็นไก่ผัดน้ำมันหอยพริกกระเทียมใส่ใบกระเทียมป่าค่ะกระทะที่เราใช้มันเป็นกระทะที่
ใช้น้ำน้อยหรือน้ำมันน้อยแล้วจะติดกระทะนะคะทุกคนด้วยความที่เราเป็นคนทำอาหารไม่ใส่น้ำมันเยอะค่ะเดี๋ยวพอเราเติมน้ำซุปลงไปหรือเบาไฟลงนะคะน้ำจากเนื้อจะออกมาก็จะทำให้ไม่ติดกระทะนะคะทุกคนเพราะเวลาเราใช้กระทะใบนี้ที่ไรเราจะได้รับคอมเมนต์ตลอดเลยว่าทำอาหารยังติดกระทะหรือทอดไข่ก็ติดกระทะเราก็งงมากแต่กระทะใบนี้เรารักมากเลยนะคะเพราะเราหอบมาจากประเทศไทยจ้าเราก็เลยไม่อยากทิ้งเพราะเรารู้ว่าเขาใช้อย่างไรนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นผัดน้ำมันหอยสไตล์เรานะคะใส่พริกกระเทียมด้วยจ้าเราเลือกที่จะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะน้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะแล้วเราเติมน้ำนิดหน่อยในครกที่เราโขลกกระเทียมนะคะแค่นี้ละค่ะกระทะเราก็จะไม่ติดกระทะแล้วนะคะทุกคนผัดไก่ให้สุกก่อนเลยค่ะเพราะว่าใบกระเทียมป่าจะอ่อนมากๆใส่ทีหลังได้เลยค่ะเราทำเมนูกระเทียมป่าผัดหมูน้ำมันหอยเมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยค่ะก็สำหรับไอเดียของคนที่มีกระเทียมป่าแล้วนึกเมนูไม่ออกจัดเลยค่ะแบบนี้นะคะจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ปริมาณเลยแต่นี่เราเก็บมาได้นิดเดียวค่ะไม่ได้หมายความว่าใส่มากแล้วกลิ่นกระเทียมจะเยอะจะฉุนไม่เลยนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเราเก็บมาเยอะเราเอามาทำกุ้ยช่ายอร่อยมากๆกลิ่นเป็นกระเทียมหรือคล้ายๆใบกุ้ยช่ายนั่นเองค่ะวันนี้เราก็ผัดน้ำมันหอยใส่พริกกระเทียมด้วยหน้าตาดีไหมคะทุกคนจะบอกว่าอร่อยมากนะเมนูนี้สำหรับคนที่นึกเมนูใบกระเทียมป่าไม่ออกก็จัดเลยน่ากินไหมทุกคนกระเทียมจะอ่อนมากนะคะวันใส่ผัดแบบแป๊บเดียวแล้วปิดไฟเลยจะได้หน้าตาแบบนี้เลยเสร็จแล้วค่ะเมนูแรกของกระเทียมป่าจ้าติดตามรับชมเมนูที่2นะคะแล้วเรามาต่อกันที่เมนูของคุณสามีค่ะเรียกว่าหมูผัดเปรี้ยวหวานค่ะตามสูตรของบ้านเราเองนะคะอาหารไทยก็จะออกแบบเพี้ยนๆไม่ค่อยตรงสูตรอันนี้ก็คือมีการปรับประยุกต์ตามแบบที่สามีชอบนั่นเองค่ะทีแรกเราก็เริ่มจากการผัดพริกไทยดำให้เขาค่ะแต่เขาก็เอาพริกซอสพริกเปรี้ยวหวานหรือที่บ้านเราจะเรียกน้ำจิ้มไก่กันเนาะเอามาราดบนผัดพริกไทยดำของเราค่ะเราก็เลยใช้วิธีการผสมผสานเลยผัดเปรี้ยวหวานแล้วใส่พริกไทยเยอะๆกลับกลายเป็นสามีชอบมากแล้วพอเราชิมเราก็เลยได้รสชาติใหม่อร่อยอยู่นะคะสำหรับคนที่มีสามีชาวต่างชาติลองทำเมนูนี้ดูค่ะเพราะว่าอาหารไทยในร้านเอเชียส่วนใหญ่แล้วก็จะน้อยมากที่มีพ่อครัวแม่ครัวเป็นคนไทยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นคนเวียดนามหรือคนฟิลิปปินส์เขาก็จะมิกอาหารรสชาติเพี้ยนๆไปค่ะพอเรามาทำแบบเพี้ยนๆบ้างแบบว่าปรุงรสตามใจชอบของเราอันนี้ทำได้แค่ซอสพริกนะทุกคนแต่ถ้าเป็นเมนูหลักๆที่ต้องได้รสชาติอาหารไทยพอเราประยุกต์แล้วมันจะไม่อร่อยเลยค่ะก็ต้องทำแบบรสชาติไทยไปค่ะเราก็เลยกลายเป็นผัดพริกไทยดำที่ใส่ซอสเปรี้ยวหวานด้วยค่ะส่วนสามีจะเรียกเมนูนี้ว่าผัดเปรี้ยวหวานนะคะแล้วก็ใส่แป้งอเนกประสงค์กับน้ำให้เหมือนมีซอสค่ะอันนี้คือสูตรของสามีบ้านนี้นะแต่ว่าใครอยากจะลองทำตามก็ลองดูนะคะเพราะสามีบ้านนี้กินกับข้าวแห้งๆไม่เป็นต้องมีน้ำราดอยู่ที่ข้าวด้วยค่ะก็
ก็เลยต้องทำอาหารออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ความเป็นอยู่ของเราก็จะเป็นแบบนี้กับสามีชาวสวีเดนนะคะ ถ้ามื้อไหนที่เราไม่กินอาหารเมนูเดียวกัน เราก็ทำ2 เมนูค่ะ มีหลายๆคนถามว่าเธอไม่เหนื่อยเหรอทำ2 เมนูไม่เลยค่ะ เพราะเราเป็นคนชอบทำอาหารสามารถอยู่ในครัวได้ทั้งวันเลยนะคะ สิ่งที่ไม่ชอบก็คือล้างจานแค่นั้นเอง แต่ถ้าไปให้เป็นคนทำหรือคนปรุงอาหารเนี่ยยืนหน้าเตาได้ทั้งวันจ้าบ้านนี้คุณสามีจะกินข้าวที่มีน้ำซอสนะคะ เราเลยต้องตักผัดเปรี้ยวหวานที่เหลือราดลงไปบนข้าวแบบนี้ด้วยค่ะ นี่ก็คือสไตล์ของครอบครัวเรา แต่บอกได้เลยว่าสูตรนี้คิดว่าชาวต่างชาติน่าจะชอบค่ะ เมนูจากเนื้อแดงเหมือนกันนะคะ คุณสามีเขาต้องกินแบบนี้นะ อย่ามาตำหนิว่าจัดจานไม่สวยนะ แต่รสชาติสุดยอดมาก เขาชอบให้ข้าวมีซอสเยอะๆแบบนี้ค่ะ ส่วนของเราเป็นกระเทียมป่าผัดน้ำมันหอยแบบเผ็ดๆค่ะทุกคนแซ่บมากเลยมาค่ะทุกคนกระเทียมป่ารันสเลิกสวีเดนเป็นผักป่าชนิดเรียกว่าอะไรดีล่ะที่คนนิยมกินมากที่สุดสำหรับคนสวีเดนนะคะนิยมกินมากที่สุดมีเมนูอาหารในร้านอาหารสวีเดนแล้วก็มีขายในห้างด้วยค่ะแต่เขาจะไม่เก็บกินเองนะเขาจะซื้อกันค่ะทุกคนยายเซเฟลเหรอยายเซเฟลดูtittar min klipp och nej? Nej, Okej. jag tittar på Svan Aron. Är vi trötta du? Jag är trött. รสชาติเหมือนกุ้ยช่ายค่ะแต่ว่าจะบอกว่ามันอร่อยกว่าตรงที่ใบมันนุ่มมากเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะใบเขานุ่มมากค่ะอร่อยมากไปแกนดึกแกดูจะมีรสชาติเผ็ดด้วยค่ะทุกคนกระเทียมป่าแล้วก็กลิ่นกระเทียมแรงมากอร่อยไหมดูเอาค่ะ อร่อยไหมคอนเฟิร์มแล้วนะคะว่าอร่อยปกติสามีจะเป็นคนพูดเพราะเราจะสอนแต่คำดีๆนะคะยกเว้นคำว่าที่เราพูดกับครอบครัวกับน้องชายเขาเลยติดตามภรรยามาค่ะก็ต้องขออภัยหากคนไม่ถูกใจแต่เขาพูดเล่นก็จะขำๆแบบนี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีค่ะ